ปักไม่หรือเสียนรุ่นเก่าเดี๋ยวเก่าเหลือที่เน่าคนเดียวเหลือที่คนที่เน่า
他不买呢，你们买鸭子啊？你们买啊？
มาครับไม่ใช่อีกหกพี่โกกลายเป็นสาวจีนไปแล้ว